นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้พี่แฮมจะมา reaction ซีรีส์เรื่องใหม่นะนั่นคือปิ่นผักนั่นเองนะฮะ Royal ปิ่นนะฮะก็ได้ react ตัวที่เป็นเทรลเลอร์ไปเนาะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ถือถึงและเวลาที่ตัวของซีรีส์ได้ออนแอร์แล้วนะครับผมก็ตอนนี้จะมา react ตัวที่เป็นตัวเต็มกัน EP ที่1นะครับผมก็เขาปล่อยอันคัททาง YouTube เนาะก็สามารถจะ react ได้เต็มเรื่องเลยนะทาง Idol Factory เขาอนุมัติมาแล้วนะฮะผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องราวเนี่ยตอนที่เราดูในตัวอย่างอ่ะน่ารักมากเลยเนาะมันน่าจะมีเรื่องราวดราม่าอยู่ประมาณนึงแหละแต่คิดว่าคงไม่ได้หนักมั้งไม่ได้อ่านนิยายก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะประมาณไหนแต่คิดว่าน่าจะโอเคอยู่แล้วฉบับอันคัทเนี่ยโหยาวแบบจุใจมากชั่วโมงกว่าเลยรู้สึกว่าคุ้มมากๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมทุกคนสามารถจะติดตามได้นะครับผมกับเรื่องปิ่นผักนะถ้าใครดูทางช่องทีวีสามารถดูได้ทาง Workpoint นะฮะแล้วก็มาย้อนหลังกันนะฮะผมทาง YouTube ของ Idol Factory นะครับผมสามารถดูได้เต็มๆเลยแบบอันคัทนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับทุกๆคืนวันอาทิตย์โอเคซึ่ง EP 1ผ่านไปแล้วจริงๆเห็นยอดวิวไปแล้วนะครับผมก็คือแบบโอ้โหถล่มทลายมากแล้วก็แฮชแท็กเทรนด์ Twitter นี่คือแบบโอ้โหเรียกว่า Twitter อีกแล้วเก่า X นะครับผมฉ่ำมากคือใหญ่โตอลังการมากๆนะครับถือว่าแฮชแท็กที่อันดับ1เลยถือว่าเลิศมากๆจริงๆกับเรื่องนี้นะครับผมไม่ดูไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับผมทีนี้พี่แฮมมาใช้ขอโทษทีนะครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้เข้าเฟือกอยู่นะครับผมมีแขนเดียวนี่ให้ดูนี่มีแขนเดียวก็คือห้อยแขนอยู่นะครับผมใส่เสื้อดำอาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่าจริงๆตอนนี้ห้อยแขนอยู่ข้างนึงนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีการไปผ่าไหล่มานะฮะก็ทำให้คลุกคลักนิดนึงจริงๆเอาจริงๆอันเนี้ยดูไปแล้ว1 รอบเพราะว่าตอนดูไปอัดไปสุดท้ายทำกล้องล้มไอตัวการ์ดของมันนะครับผมหักพีคไหมล่ะต้องอัดใหม่ดูสิไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานี่คืออัดใหม่รอบ2นะแต่พี่จะทำให้ดูเฟรชที่สุดเหมือนกันดูมาแล้วรอบ1โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนนะครับผมทาง Idol Factory ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับปิ่นผักครับผม EP ที่1ไปเลยวังเสวตวาริศนะครับผมเสวตวาริศ Grand Palace Grand Palace
บ้านนี้ถ่ายทำหลายเรื่องมากถ้าดูละครช่องวันหรือช่อง3บ่อยๆก็จะเจอบ้านนี้บ่อยมากตำหนักบัวนะครับบัวพาเลสมาจ้ะนี่ตำหนักบัวตำหนักของอาเองหญิงปิ่นมาอยู่ที่นี่กับอานะต่อจากนี้ที่นี่จะเป็นบ้านของคุณหญิงหญิงอยากกลับบ้านหญิงคิดถึงท่านพ่อท่านแม่ท่านพ่อท่านแม่ของหญิงปิ่นตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วต่อจากนี้อาจจะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้หญิงปิ่นเองนะจ๊ะทั้งคู่ตายหมดตอนชื่อวังใช้คำว่าบัวพาเลสเนาะแต่ตอนเมื่อกี้ใช้ศัพท์ใช้ว่าโลตัสพาเลสนะครับใช้คนละคำกันเราชื่ออนินนะเธอชื่ออะไรหรอปิรันทิตาเพคะปิรันทิตาคุณหญิงปิ่นที่ตอนนี้อยู่ตำหนักบัวกับท่านอาปัตย์ใช่หรือไม่งั้นเราขอเรียกคุณปิ่นนะต่อไปก็ไม่ต้องพูดคำราชาศัพท์กับเราเพราะเราเป็นเพื่อนกันแล้วลองเป่าดูสิอันนี้ลงมาได้แล้วงั้นหญิงจะไปฟ้องท่านอาปัตย์นะอย่านะว้ายอุ๊ยโตเลยเหตุการณ์มันซ้ำเดิมเหรอเป็นงานร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะฮะผมอย่าเธอ
เลือกเพลงได้เข้ามากเลยอ่ะชอบและให้น้องแก้มมาร้องอีกอำนวยการผลิตโดยกระทรวงพาณิชย์ปิ่นพัก The Royal Pin หม่อมราชวงศ์ปิลันทิตาหลายปีแล้วที่ท่านอาปัทมิกาพาฉันย้ายเข้ามาอยู่ในวังเสวตวาริศของเสด็จพระองค์ชายเนื่องโดยท่านอาปัตเป็นพระญาติที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเสด็จเพราะหม่อมคล้ายมารดาของเสด็จแห่งวังเสวตวาริศรับท่านอามาเลี้ยงไว้เสมือนธิดาบุญธรรมตั้งแต่ยังเยาว์ ฉันชอบฉากนี้แหละท่านอาจึงเป็นเหมือนน้องสาวของเสด็จหยุดสต็อปให้ทุกคนดูนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเผื่อคนดูไม่เข้าใจนะมีราชกุลเสวตวาริศนะครับผมบ้านนี้เนาะเป็นท่านอาเนาะพระองค์ชายแต่งงานกับหม่อมเจ้าหญิงอลิสานะครับผมซึ่งมีลูกด้วยกัน3 คนก็คือมีหม่อมเจ้าชายนะครับผมก็คืออนันตวุฒินะครับผมแล้วก็หม่อมเจ้าชายอานนท์นะฮะแล้วก็หม่อมเจ้าหญิงอนินพัฒน์เป็นพี่น้องกัน3 คนนั้นดูไว้หน้าฝรั่งลูกครึ่งเป็นพี่น้องกันนะฮะ3 คนเสร็จแล้วเนี่ยราชกุลกสิดิษฐ์เนี่ยก็คือว่าหม่อมเจ้าหญิงปัทมิกากสิดิษฐ์เนี่ยคือคุณอาปัดนะครับผมที่รับตัวของตัวหญิงปิ่นมาเลี้ยงนะครับผมก็คือหม่อมราชวงศ์ปิลันทิตานะครับผมก็คือชื่อเล่นชื่อปิ่นเนาะก็หญิงปิ่นนะครับผมโอเคก็เป็นไปตามนี้เราจะเห็นว่าเป็นหม่อมเจ้าหญิงกันหมดเลยเลเวลเดียวกันหมดนะฮะมีพระองค์เจ้ามีพระองค์ชายอยู่คนเดียวมันลูกของพระองค์ชายทั้งหมดก็จะเป็นหม่อมเจ้าเพราะฉะนั้นบรรดาลูกของพระองค์ชายทั้งหมดก็คือตำแหน่งจริงๆยศศักดิ์เท่ากับอาปัดประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นอาปัดเนี่ยมาเป็นน้องสาวบุญธรรมของพระองค์ชายประมาณนี้แต่จริงๆคนเราเลเวลกันเนาะพระองค์เจ้ากับหม่อมเจ้าหญิงจริงๆมันควรจะเป็นถ้านับตามแล้วมันควรจะเป็นเหมือนอาหลานแต่จริงๆแล้วว่าก็คือเขานับศักดิ์เป็นน้องสาวบุญธรรมกันประมาณนี้นะครับผมโอเคดูต่อต้องขอสต็อปนิดนึงตรงนี้เพราะเพื่อคำลายภาษามันเยอะอธิบายแล้วมันฟังยากชอบนะที่การเอาชาร์ตขึ้นมามันแบบทำให้ดูง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นเลยไม่ต้องฟังไม่ต้องตีความเติมเคมิกนิดนึงนะจ๊ะตำพริกให้ละเอียดเลยนะเจ้าค่ะฉันอยากให้หั่นหมูชิ้นเล็กกว่านี้อีกนิดนึงได้เจ้าค่ะซอฟต์พาวเวอร์แน่นอนเรื่องนี้ถ้าดูแต่ละอย่างลองริ้วแบบนี้ดูนะหญิงปิ่นถึงแม้ท่านอาจะเจ้าระเบียบเข้มงวดและเคร่งครัดในธรรมเนียมประเพณีแต่ท่านก็รักฉันและดูแลอบรมสั่งสอนให้การศึกษากับฉันเป็นอย่างดีเช่นเดียวกับเสด็จและท่านหญิงอริสาที่เมตตาฉันเสด็จพระองค์ชายแห่งราชสกุลเสวตวาริศกับหม่อมเจ้าหญิงอลิสาทรงมีพระโอรสและพระธิดารวมแล้วทั้งสิ้น3 พระองค์องค์ชายองค์โตหม่อมเจ้าชายอนันตวุฒิหรือท่านชายใหญ่ที่แสนจะอบอุ่นใจดีหัวทันสมัยองค์รองหม่อมเจ้าชายอานนท์องค์ชายเจ้าสำราญที่ไปศึกษาอยู่ประเทศอังกฤษตามรอยพระเชษฐาแล้วอนิตล่ะมาแล้วเพคะและพระธิดาองค์เล็กพระธิดาองค์โปรดที่เสด็จพระองค์ชายทรงรัก
หม่อมเจ้าหญิงอนิลพัฒน์เสวตวาริศผู้มีรูปโฉมงดงามราวกับสวรรค์สรรสร้าง เรียบร้อยดุจผ้าพับไว้ สมกับเป็นท่านหญิงแห่งวังเสวตวาริศทว่าแท้จริงแล้ว สนมาก ต้นไม้ในวังไม่มีต้นไหนที่ท่านหญิงไม่เคยปีน และหากเสด็จกำลังเห่อหวงต้นไม้ต้นใด รุ่งขึ้น ต้นนั้นได้เป็นเป้าหมายอนิลและปริกเสมอ เดี๋ยวคุณหญิงปิ่นมาเห็นจะโดนเอ็ดเอาแล้วไหมคะ คุณปิ่นไม่รู้หรอกวันๆก็คลุกอยู่แต่ในครัว ใครคลุกอยู่แต่ในครัวกันคะ คุณปิ่น ท่านหญิงรีบหน่อยไหมคะเดี๋ยวมีคนมาเห็น ก็รีบอยู่นี่ไง และนี่ก็คือปริกบ่าวคนสนิทที่เป็นเหมือนลูกสมุนคู่ใจของท่านหญิง พร้อมซุกซนไปกับนายเสมอ ปริกรับหน่อย ไม่นับวีรกรรมอื่นๆ ทั้งปีนกำแพงวัง หนีเที่ยว รับเบาๆนะ คุณปิ่น แถมยังหลอกผีบ่าวไพร่ในวังให้ต้องจับไข้หัวโกรธมันเป็นรายๆไป สนมาก เอ้าปริกไปไหนอะ อยู่ไม่ได้แล้วไหมคะ หญิงปิ่นมาแน่เลย สนมาก นี่ไปคะ คุณปิ่น เอาอีกแล้วนะเพคะ อยากเสวยสิ่งใดทำไมไม่บอกกันดีๆ มาลักกินขโมยกินเช่นนี้ไม่งามเลยนะเพคะ ขอคิดดีๆก็ไม่อร่อยนะสิ แล้วทำไมยังไม่แต่งตัวอีกคะ งานเลี้ยงต้อนรับท่านชายอานนท์กำลังจะเริ่มแล้ว รีบไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลยเพคะ ก่อนที่หญิงจะโมโห คุณปิ่นขี้บ่นเสียจริง แล้วไปได้แผลมาอีกแล้วเหรอคะ เป็นคุณครูห้องปกครอง อนินโตเป็นสาวแล้ว เมื่อไหร่จะเลิกเล่นซุกซนเป็นเด็กเสียที ปิ่นเหนื่อยจะตามดุแล้วนะเพคะ ซุกซ่อนอย่างไรหรือคะ เราแค่อยากกินขนมอร่อยๆ แล้วก็อยากให้คุณปิ่นกินด้วย หญิงบอกเมื่อไหร่ว่าอยากกิน อนินอยากดื้ออยากซนเองนะสิ ใครต่อใครเล่าลือกัน ว่าคุณปิ่นนั้นพูดน้อยเสียยิ่งกว่าน้อยยิ่งกับกลัวดอกพิกุลจะร่วงจากปาก แต่คราวนี้กลับพูดบ่นยาวยืด จนเราสำนึกผิดแทบไม่ทัน ก็ท่านหญิงอนินทรงดื้อนัก รีบไปส่งน้ำเถอะเพคะ งานเลี้ยงต้อนรับท่านชายอานนท์กำลังจะเริ่มแล้ว ชักช้าประเดี๋ยวไม่ทันการ ค่ะ
น้องฟรีนนี่สวยมากเลยเนาะตั้งแต่แบบใส่ชุดแบบพญานาคอะในรางสังหรณ์แล้วพอเลยพอแบบพอเหมือนเขาสวยแบบไทยพออยู่กับแบบอะไรที่มันดูเป็นไทยๆมันดูแบบสวยสบายดีนะพี่คะ สบายดีนี้อานินที่ดาวโปรดของเรายังไม่มาอีกเหรอ อาปัดฟ้องว่าเมื่อครู่ยังมัวเล่นซนอยู่เลยท่านพ่อ แต่ตอนนี้น่าจะโดนคุณปิ่นจับเปลี่ยนฉลองพระองค์อยู่ ไม่ได้เจอน้องตั้งหลายปี ป่านนี้คงโตเป็นสาวแล้วกระมัง อานินมาแล้วพี่คะ ชอบชุดนี้มากอะมีฟีลแบบซินเดอเรลล่าอันนินนั่นหญิงอันนินหรอกเว้ย พี่ชายรอง ไปเถอะคุณปิ่น อันนิน มากันไหมคะ พี่ก็คิดถึงอันนินเช่นกันนะคะ ตอนพี่ไปอันนินสูงเพียงศอกพี่ ดูตอนนี้สิ สูงเลยบ่าพี่เสียแล้วกระมังคะ อันนนท์อันนันท์อันนินเนาะ อานินเปรียบเหมือนลูกสาวคนโตของเรา เราก็เลี้ยงดูของเราเป็นอย่างดี ให้กินนมกินเนยอย่างฝรั่งเทียวละ นี่ก็คงเป็นคุณปิ่นที่อันนินเขียนจดหมายเล่าให้พี่ฟังใช่หรือไม่คะ เพคะพี่ชายรอง โอ้โหยไหนดูซิวันนี้หญิงปิ่นของป้าน่ารักนัก งามราวตุ๊กตาเลยนะ ท่านแม่ทรงลำเอียงธิดาองค์เล็กก็สวยหวานเหลือเกินวันนี้ เหตุใดถึงชมแต่หญิงปิ่นเล่าคะ โปรดคุณปิ่นเหลือเกินเพคะพี่ชายใหญ่ รับสั่งแต่อยากได้ธิดาคนใหม่ ที่ไหนจะสนใจอานิน อานินแท้จริงใช่ธิดาของแม่ที่ไหนเล่าตนหญิงกับธิดาวานอน ไม่น่าล่ะอันนี้ถึงได้ชอบปีนป่ายต้นไม้ของพ่อนะ คุณปิ่นชิมสิ ไม่เอาค่ะ อร่อยนะ คุณปิ่นเต้นรำกันไหม ตรงนี้เหรอคะ เราเพิ่งเรียนเต้นรำมา คุณปิ่นเป็นครูซ้อมให้เราหน่อยสิ ไม่เอาหรอกค่ะ ปกติท่านหญิงต้องเต้นกับท่านชายเท่านั้น ถูกต้อง เราออกไปเต้นคู่กันออกจะแปลก ถูก ไม่เห็นเป็นไร ตำราไหนบอกไว้หรือ ว่าบุรุษต้องเต้นรำกับสตรีเพียงเท่านั้น ไปเถอะคุณปิ่น น่าสนุกดีออก ไม่เอาเพคะ ถ้าเป็นในยุคนั้นจริงก็จะเป็นสิ่งที่แปลกตาประมาณหนึ่งปกติคงจะมีแบบหนุ่มๆหล่อๆในงานมาขอชวนไปเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ จับแขนเรา หญิงเต้นไม่เป็นนะเพคะ เดินตามเรา
ก็ต้องจับคู่ลูกสาวส่งหลานสาวบ้านนั้นมาเจอกับหลานชายบ้านนี้ลูกชายบ้านนี้นี่มันงานเลี้ยงต้อนรับพี่ชายรอง หรืองานโยนมาลัยเสียงไทายพี่ชายกัน อีกหน่อยอันนินก็ต้องทรงดูตัว งั้นเราก็จะปฏิเสธแล้วบอกท่านพ่อว่าเราไม่อยากออกเรือน อยากอยู่ในวังอยู่กับคุณปิ่นไปเรื่อยๆมากกว่า สัญญาแล้วนะเพคะ เราเคยทิ้งคุณปิ่นด้วยเหรอ ไม่เคยเลยเพคะสวัสดี เราชื่อพี่สะสะนะ คุณปิ่นร้องไห้ทำไมอีกคะอิงเหงาอิงคิดถึงบ้าน เหงาทำไม ก็มีพี่สะสะเป็นเพื่อนแล้วไงแต่หญิงคิดถึงท่านพ่อท่านแม่ งั้นเราเป็นท่านพ่อท่านแม่ให้คุณปิ่นด้วยก็ได้ คุณปิ่นอยากให้เราเป็นอะไร แล้วก็จะเป็นทุกอย่างให้เลยนะ จะเป็นพ่อ จะเป็นแม่ จะเป็นพี่ จะเป็นน้อง หรือจะเป็นหมู หรือจะเป็นหมา ห้องหรือจะเป็นแมวหรือเป็นกระต่ายดีอุ๊ยเขาเป็นหัวเราะแล้วอะเราให้คุณปิ่นนะ เวลาที่คุณปิ่นเหงาคุณปิ่นจะได้มีเพื่อนไว้คลายเหงาและรู้ว่ายังมีเราอยู่ข้างๆคุณปิ่นนะยอนอานิน ไปด้วย ทำไมไม่ไปรถท่านหญิงล่ะคะ ลุงไปไหนเสีย ก็เราอยากไปโรงเรียนพร้อมคุณปิ่น เราเลยไล่ให้ไปขับรถแถวเทเวศสัก3 รอบ ไปได้แล้วค่ะพี่เพิ่มปริกเดี๋ยวเราวิ่งแล้วปริกโยนนะเพคะไปเฮ้ยปริกมาเก็บเลยขอประทานอภัยเพคะเราให้อีกทีหนึ่งถ้าอีกทีนึงยังไม่ได้เราจะลงโทษนะอุ้ยงูคุณปิ่นไอ้กระโดดช่วยด้วยคุณหญิงปิ่นโดนผู้กันหญิงเจ็บไหมคะอันนี้หญิงปวดไหมคะอันนี้จะทำอะไรเพคะ อย่าเพคะ เป็นวิธีที่ผิดห้ามทำเด็ดขาดไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง หมอตีแล้ว1แต่ยุคนั้นยุคนั้นจะเป็นไปได้ยุคนั้นจะเชื่อเรื่องแบบนี้ คิดได้อย่างไร ถึงได้พาท่านหญิงไปเล่นโซนเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ โดนตีอีกหญิงขอโทษหญิงผิดไปแล้วเพคะ อย่าค่ะ
ตีคุณปิ่นทำไมก็คุณหญิงไม่ยอมดูแลท่านหญิงให้ดีแถมยังทำให้ท่านหญิงเสียพระเกียรติเสี่ยงอันตรายโชคดีที่งูตัวนั้นไม่มีพิษนะเราเป็นคนชวนคุณปิ่นเล่นโซนเองให้คุณปิ่นเป็นคนช่วยเราถ้าคุณปิ่นไม่ช่วยเราอาจจะโดนงูกัดซะเองหากท่านอาจจะตีคุณปิ่นก็ต้องตีเราด้วยหากเป็นเช่นนั้นเห็นที่อาจจะต้องพาหญิงปิ่นไปเรียนโรงเรียนประจำจะได้ไม่พากันไปซุกซนแบบนี้อีกไม่นะเพคะไม่เอาอานินจะไม่ทิ้งให้คุณปิ่นอยู่คนเดียวถ้าคุณปิ่นไปอานินก็จะไปด้วยหากไม่มีอานินหญิงก็ไม่รู้ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวมาได้ยังไงขอบคุณนะคะที่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งบ้านเป็นทุกอย่างให้หญิงเป็นหมูอุดอุดเป็นหมา เป็นแมวเป็นกระต่ายอันนี้ทำอะไรไปคะไม่งามเลยเราไม่ทิ้งคุณปิ่นไปไหนหรอกเดี๋ยวคุณปิ่นเหงาของว่างใช่คะขอบใจนะเราว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อที่อังกฤษตามอยากท่านชายทั้งสองตัดว่าอะไรนะพี่คะไหนเสด็จเคยตัดว่าจะไม่ส่งอนินไปเรียนแล้วนี่พี่คะเหตุใดท่านพ่อทรงเปลี่ยนพระทัยท่านพ่อทรงโปรดและห่วงอนินยิ่งนักใครๆก็ทราบกันดีตรัสอยู่เสมอว่าไม่อยากให้นินมาอยู่ไกลหูไกลตาคงเป็นพระหลวงพินิจเพชรทูลยุยงเสด็จพ่ออยู่บ่อยๆกระมังใช่หลวงพินิจบอกอยู่เนืองๆนะว่าอนินนั้นฉลาดหลักแหลมผิดแผกไปจากเด็กทั่วไปหากไม่ได้เสด็จไปร่ำเรียนต่อที่เมืองฝรั่งคงจะน่าเสียดายยิ่งนักหม่อมฉันไม่เห็นด้วยไปคะอนินยังเล็กนักเสด็จไม่เป็นห่วงอนินเลยหรือไปคะห่วงสิแต่เราก็ต้องตัดใจเพราะเราไม่อยากให้ธิดาองค์เล็กของเราด้อยไปกว่าพระโอรสทั้งสองถ้าอย่างนั้นเรารอให้ท่านหญิงโตกว่านี้อีกหน่อยดีหรือไม่เพคะถ้าอย่างนั้นเราจะลองคิดดูก่อนก็แล้วกันนะวันนี้เราจะมาทำ2 มาลีลอยแก้วกันใช้แตงโมกับมะม่วงดองหรือเจ้าคะใช่แตงโมเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นช่วยคลายร้อนได้แกะสลักแตงโมเป็นดอกกุหลาบขนาดพอดีคำและนำมะม่วงดองมาปอกเปลือกแกะสลักเป็นดอกไม้และใบไม้แบบนี้ก่อนจะไปทำน้ำเชื่อม
โรยเกลือเล็กน้อย ใส่ใบเตยตามลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอม ตายแล้วนี่คือแบบ เคี่ยวช้าๆ เพียงเท่านี้ก็ ขั้นตอนซอฟต์พาวเวอร์มาก2 มารี100 แก้วเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว ก่อนนี้อายังต้องจับมือหญิงปิ่นแกะสลักทั้งมะม่วง แตงโมหมดไปมากโขกว่าจะได้รูปที่สวยงาม มีได้เพคะ ปริกเอาไปถวายท่านหญิงด้วยนะ เพคะ แล้วท่านอาไม่ไปเข้าเฝ้าท่านหญิงอริสาหรือเพคะ บ่ายนี้อาต้องไปงานศพ คงจะกลับดึกนัก หญิงปิ่นเข้านอนได้เลยนะ ไม่ต้องรออา เพคะ 2 มะลี100 แก้วเพคะ คุณหญิงปิ่นลงครัวเองเลยนะเพคะ 2 มารี100 แก้วคุณปิ่นอร่อยที่สุด ถ้านินไม่อยู่แม่คงเศร้า ทำไมท่านแม่จึงพูดเรากับว่าลูกจะไม่ได้อยู่กับท่านแม่แล้ว ก็ท่านพ่อน่ะสิทรงเปรยๆว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อเหมือนพี่ๆยังไงเล่า ท่านพ่อจะส่งอนินไปเรียนต่อหรือเพคะ ก็แค่เปรยๆน่ะ ยังคงไม่ได้ตัดสินพระไทยแน่นอนหรอก แม่ก็หวังว่าท่านพ่อจะส่งเปลี่ยนพระไทย แต่ส่วนใหญ่เปรยๆจะแน่นอน ก็ท่านพ่อน่ะสิทรงเปรยๆว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อเหมือนพี่ๆยังไงเล่า ท่านหญิงของปริก เหตุใดจึงน่าเครียดถึงเพียงนี้เพคะ มีเรื่องให้ใคร่ครวญหนักนัก ท่านอาปัดไปไหนหรือปริก อ๋อ ท่านหญิงปฐมิกาเสด็จไปงานศพของพระสหายที่ชานเมืองเพคะท่านหญิง แปลว่าค่ำนี้ท่านอาปัดไม่อยู่แน่ ใช่หรือไม่ แน่เหมือนแชร์แป้งเพคะ ทรงยิ้มเยี่ยงนี้ ทรงดำริจะทำการใดหรือเพคะท่านหญิง เคี่ยวน้ำปลาหวาน อันนี้จะชวนหญิงไปไหนนะเพคะ คืนนี้ที่ตลาดมีจัดงานประจำปีเราอยากชวนคุณปิ่นไปเที่ยวด้วยกัน หญิงไม่กล้าหรอกเพคะ ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ ปริกกับท่านหญิงอนินรอบหญิงเที่ยวออกบ่อย ไม่อันตรายเลยสักนิด หนำซ้ำยังสนุกเหลือเกินเจ้าค่ะ ไปเถิดคุณปิ่น โอกาสเช่นนี้ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะ ไม่เพคะ นะคุณปิ่นนะคะนะคุณปิ่น โดนไม้เรียวฟาดแน่รอบนี้ นะคะนะ ค่ะ คุณปิ่นชอบไหม ชอบค่ะ เราอยากพาคุณปิ่นมาเที่ยวงานวัดเสียนานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาส วันนี้ความฝันของเราเป็นจริงเสียที
ดูถ้าอันนี้จะแอบมาเที่ยวบ่อยๆแบบนี้ ถ้าเสด็จรู้จะทรงกิ้วนะเพคะก็เราใครรู้นี่ว่าโลกภายนอกเป็นเช่นไรวันนี้เราจะเปิดโลกให้คุณปิ่นเองเด็กซนเป็นเด็กฉลาดนะฮะน้ำปลาหวานจักชาจริงวะนางก้อยเองนี่ทักจะเอาใหญ่แล้วนางปิกเอาอร่อยแล้วท่านหญิงคุณหญิงเล่าจะกลับมาเมื่อใดไม่รู้สิจะไม่รู้ได้อย่างไรแล้วถ้าท่านหญิงปัทมิกากลับมาก่อนคุณหญิงปิ่นเล่าเองจะทำอย่างไรโอ้ยไปตั้งไกลยังไม่กลับมาตอนนี้ดอกเรากลับมาแล้วจะทำไมหรือตึงว่าอย่างไรไม่มีอะไรนะคะถ้าอย่างนั้นปริกไปตามคุณปิ่นมาหน่อยสิคุณปิ่นไม่อยู่เพคะแล้วคุณปิ่นอยู่ที่ใดวันนี้คุณปิ่นมีความสุขไหมเรามีความสุขมากเลยนะ มีสิคะแค่มีอนินท์ชีวิตในวังของหญิงก็ไม่เหงาเลยหากสักวันถ้าเราไม่อยู่เล่นด้วยคุณปิ่นจะเหงาไหมถ้าไม่มีอนินท์ก็ไม่มีใครดื้อซนใส่หญิงนะสิคะเราถามว่าเหงาไหมไม่รู้สิคะยังไม่เกิดขึ้นซะหน่อยแต่สำหรับเราถ้าไม่ได้เจอคุณปิ่นเราคงเหงาหน้าดูอนินท์เป็นอะไรหรือเปล่าคะถามแปลกนะผู้หญิงเป็นครับท่านหญิงปัดให้ผมมาตามหาครับท่านอากลับมาแล้วหรือครับกลัวอาปัดเหมือนกันนะค่ำมืดดึกดื่นเหตุใดถึงได้ออกไปเที่ยวเล่นนอกวังหญิงขอประทานอภัยเพคะท่านอาหญิงไม่ได้ตั้งใจเพคะหลานผิดเองเพคะท่านอาหลานเป็นคนบังคับให้คุณปิ่นไปเที่ยวเองเพคะบังคับกระนั้นหรือทรงล่ามแขนล่ามขาลากจูงหญิงปิ่นให้ไปกับท่านหญิงหรือเพคะ ว่าอย่างไรหญิงปิ่น
ช่เพคะท่านอา หญิงไปเองเพคะ อย่างไรเสีย เมื่อหญิงปิ่นทำผิด อาก็ต้องทำโทษ หลานไม่คิดว่าการออกจากวังจะเป็นเรื่องผิดเพคะ เพียงผิดที่ไม่บอกกล่าวท่านอาล่วงหน้าทำให้ทรงกังวล พากันออกไปค่ำมืดหนำซ้ำยังมีแต่เด็กผู้หญิง ดูท่าแล้ว ท่านหญิงอนินท์จะทรงล่วงรู้ถึงใจผู้ใหญ่ แต่เหตุใดจึงยังทำ ที่ยังทำเพราะด้วยประสายังเยาว์เด็กน้อยนั้นอยากจะเอาชนะความอยากรู้อยากเห็นของตนเองเพคะท่านอา แต่พอได้ฟังท่านอาไต่สวนเมื่อครู่ ถึงได้เข้าใจว่าผู้ใหญ่ก็มีเหตุผลที่เป็นห่วง แต่พอตรองดูอีกทีก็มีหลายส่วนที่เห็นด้วย บางส่วนที่ไม่เห็นด้วยเพคะ ไม่เห็นด้วยอย่างไรหรือ ที่ไม่เห็นด้วยนั้นก็เพราะว่าที่แท้แล้ว โลกภายนอกนั้นน่าเรียนรู้ เด็กน้อยไม่ควรอุดอู้อยู่เพียงแต่ในวัง เพียงแค่ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วย และคอยแนะนำทั้งร้ายและดีเพคะ น่าคิด หากเด็กน้อยไม่อยากอุดอู้อยู่แต่ในวัง เห็นทีคราหน้าอาคงต้องหอบหิ้วหญิงปิ่น กับท่านหญิงอนินท์ไปงานศพด้วยกันเสียแล้ว ไม่ดีกว่าเพคะท่านอา ถึงอย่างไรก็ตาม วันนี้หญิงปิ่นก็ต้องโดนทำโทษ อาจจะโบยหญิงปิ่นด้วยไม้เรียว3 ทีกักบริเวณ1 สัปดาห์ เพคะ หากคุณปิ่นต้องโดนลงโทษ หลานก็ต้องโดนลงโทษ หลานเป็นต้นเรื่องเพคะ ถึงท่านอาไม่ลงโทษหลาน หลานกับปริกก็จะอยู่ตำหนักบัวกับคุณปิ่น เป็นเวลา7 วัน 7 คืนเพคะ ถ้าอย่างนั้นอาจจะลงโทษท่านหญิงอนินท์ด้วย เป็นกรุณาคุณเพคะท่านอา อาจจะกักตัวทั้งคู่ให้อยู่คัดตำราในห้องทรงอักษรทั้งวัน ห้ามออกไปไหน แต่คงให้อยู่ถึง7 วัน 7 คืนไม่ได้ดอก หากเป็นเช่นนั้นเสด็จคงกริ้ว เพคะ ฉลาดพูดฉลาดตอบฉลาดถาม ท่านหญิงนะท่านหญิง เหตุใดถึงดิ้นรนให้ท่านหญิงปฐมิกาลงโทษองค์เองนักล่ะเพคะ เพราะเราจะได้อยู่กับคุณปิ่นไง ยังจะพูดเล่นอีกนะเพคะ เราไม่ได้พูดเล่น เราพูดจริง เราเป็นคนชวนคุณปิ่นเล่นซุกซนเอง เราก็ต้องรับผิดชอบ เราจะปล่อยให้คุณปิ่นลำบากเพียงลำพังได้อย่างไร การจะลงโทษอนินท์นั้นยากนะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันง่ายๆหรอก จริงเพคะ เราคงจะปล่อยให้อยู่กับชายอนันต์มากเกินไปขานั้นร่ำเรียนมาจากยุโรปก็เลยหัวสมัยใหม่ แล้วเขาก็เลี้ยงอนินท์มาเหมือนลูก สั่งสอนกันมาอย่างนั้น สงสารก็แต่หญิงปิ่นนี่แหละค่ะ โดนทำโทษอยู่กับอนินท์ไม่รู้จะเป็นเช่นไรบ้าง ท่านอาให้คัดตำรา เหตุใดอนินท์ถึงเอาแต่วาดรูปเล่นคะ ทำไมต้องคัดล่ะคะ ในเมื่อในตำราก็มีตัวอักษรครบอยู่แล้ว ก็คัดให้จดจำไงคะ
ทีตอนโดนฆาตโทษ หญิงเห็นอนินรับคำอาเป็นมั่นเหมาะ รับคำว่าจะไม่ออกไปไหน ไม่ใช่ว่าจะนั่งขัดตำราเสียหน่อย แล้ววาดอะไรอยู่คะ ดูขยุกขยุย วาดคุณปิ่น หญิงขี้ริ้วถึงเพียงนั้นเลยหรือคะ อันใดกันที่ริ้วหรอกหรือเหตุใดเรามองว่าน่ารัก ตรงไหนคะที่น่ารัก ตรงนี้ค่ะ คุณปิ่นคนนี้น่ะน่ารัก อันนี้ งั้นเราวาดใหม่ดีกว่า จะได้น่ารักเหมือนตัวจริง อันนี้จะทำอะไรก็ทำเถิดค่ะ อย่างกับว่าหญิงห้ามแล้วอันนี้จะเชื่ออย่างนั้นแหละ คุณปิ่น คุณปิ่น ยิ้มหน่อยสิ แบบนี้ค่ะ ยิ้ม คราวนี้เป็นอย่างไร งาม งดงาม งามหน้านะสิ เหตุใดอันนินถึงวาดหญิงหัวโตแขนขารีบเช่นนี้คะ ไม่คล้ายหรือ ไม่เหมือนค่ะ นอกจากจะไม่คัดตำราแล้ว ยังก่อกวนหญิงอีก ถ้าวาดอีกหญิงจะเคือง งั้นเราวาดอย่างอื่น เมื่อกี้นี่คอนเซปต์อาร์ตทอยเลยนะ พูดเลยว่าขายได้ หญิงจะไม่สนใจอานินอีก หรือว่าจะไม่สนใจ เหตุใดเอาแต่มองเรา อยู่กับคุณปิ่นแบบนี้สนุกดี เราหาทางมาอยู่กับคุณปิ่นบ่อยๆแบบนี้ดีกว่า ได้ข่าวว่าวันนี้ถูกธนาปัตย์ลงโทษให้คัดตำราทั้งวัน คงได้ความรู้มามากพอสินะ มากขอเลยเพคะ ตรงไหน จริงหรือ แม่ไม่อยากจะเชื่อ จริงสิเพคะ คุณปิ่นสอนหนังสือลูกหลายอย่างเลยทำให้ลูกรักการเรียนขึ้นมาทันที ขนาดนั้นเลยเหรอลูก เพคะ ลูกก็เลยมีเรื่องอยากปรึกษาขอความกรุณาจากท่านอาปัตย์ มีเรื่องอันใดปรึกษาอาหรือ คงไม่พ้นเรื่องเที่ยวซนละมั้ง มิใช่เสียหน่อยเสด็จพ่อ ลูกเพียงแค่อยากไปค้างที่ตำหนักบัวกับคุณปิ่น อีกไม่กี่วันลูกต้องสอบ ยังมีอีกหลายวิชาที่ลูกยังไม่เข้าใจถ่องแท้นัก จึงอยากให้คุณปิ่นมาช่วยในวิชาที่ไม่เข้าใจเพคะ แต่หากต้องทวนหนังสือจนดึกดื่น และค่อยเดินกลับตำหนักหน้า ลูกมองว่าเป็นเรื่องอันตราย อินนี่ที่อย่างนี้อันตราย เหตุผลมันดี ลูกเราเนี่ย มีเหตุผลนะ ทรงพระพี่ใช้นะ ยิงปัดเล่าคิดเห็นว่าอย่างไร
ไม่มีข้อขัดข้องอันใดเพคะ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องวานให้หญิงปัดช่วยเป็นธุระจัดหาที่นอนหมอนมุ้งให้หญิงอนินเขาหน่อยนะเพคะ เป็นกรุณาคุณเพคะท่านอา หญิงมองว่ามันอันตรายแต่หญิงเอาไปเที่ยวเล่นที่งานวันเนี่ยไม่อันตรายเลย เหตุผลดีมากฉลาดจริงผู้ใหญ่ไล่ไม่ทัน เชิญเพคะนี่หรือห้องคุณปิ่น ห้องสวยมาก จะทวนหนังสืออย่างไร หญิงไม่เห็นอนินจะเตรียมตำราสักเล่ม กระบี่นั้นอยู่ที่ใจตำราก็เช่นกัน เจ้าคารมมากๆเราเพียงแค่อยากมานอนค้างที่ห้องคุณปิ่นก็เท่านั้น หญิงว่าแล้วอนินนะหรืออยากจะเรียนหนังสือคุณปิ่นยังคงเก็บกังหันลมกระดาษนี้อยู่หรืออนินประทานให้จะทิ้งได้อย่างไรคะหญิงยังจำได้ไม่ลืมตอนที่เข้าตำหนักมากับท่านอาใหม่ๆช่วงนั้นชีวิตของหญิงเงียบเหงาเคว้งคว้างนักอนินก็มาเล่นเป็นเพื่อนหญิงทำของเล่นมาประทานให้หญิงด้วยองค์เองฝุ่นไม่เกาะเลยเก่งมากเราไม่อยากเคยเห็นคุณปิ่นผูกผมด้วยริบบิ้นสีกรมท่ามาก่อนริบบิ้นนั้นไม่ใช่ของหญิงดอกค่ะอนินทำมันร่วงไว้ในรถขากลับตำหนักหญิงก็เลยนำมาซักไว้ว่าจะนำไปคืนให้สักพักแล้วแต่ก็ลืมอย่างนั้นหรือนะคะคือเป็นแบบหน้าเบกกี้คือหน้าเด็กเล่นซนมากอะแบบจะทวนหนังสือกันได้หรือยังเพคะเราไม่อยากเรียนแล้วเราง่วงแล้วนอนกันเถอะอนินจะบรรทมที่นี่หรอกหรือคะท่านอาจัดห้องนอนรับแขกไว้ให้เสียใหญ่โตห้องนั้นก็ให้คุณปริกนอนเถอะ ส่วนเราจะนอนที่นี่ เตียงคุณปิ่นตั้งกว้างขวางคุณปิ่นขึ้นมานอนเถิดมานอนข้างกันตรงนี้และอ่านนิทานให้เราฟังเสียดีๆเอาแต่หาไทยยิ่งนักมาเถอะค่ะมาเถอะมานี่เดี๋ยวนินจัดให้อุ๊ยนี่คือผ้าเช็ดหน้าที่เรามอบให้คุณปิ่นเช็ดน้ำตาวันที่โดนท่านอากริ้วนี่หญิงเพียงแค่เอามาซักแล้วพับบนที่นอนว่าจะนำไปคืนให้ แต่ก็ลืมทุกอันเลยลูกเก็บไว้อย่างดีไม่ให้คืนหรอกหอมนักคุณปิ่นนี่ขี้ลืมเสียจริงลืมนานเสียด้วยไม่ต้องคืนดอกเรายกให้หญิงไม่ได้อยากได้เสียหน่อยถึงคุณปิ่นไม่อยากได้เราก็อยากให้เก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเรานั้นเคยเป็นคนที่ซับน้ำตาให้คุณปิ่นงั้นถ้าอนินรับสั่งประทานให้หญิงแล้วหญิงจะเก็บรักษาไว้อย่างดีเพคะ
หญิงเป็นแกะสลักม่วงอยู่หรือเพคะท่านอา และเหตุใดหญิงปิ่นจึงต้องแกะสลักมะม่วงมากมายถึงเพียงนี้ จะพากันกินกันหมดหรือทั้งตำหนักนี้ก็มีกันอยู่เพียงแค่เรา2 คนทำเผื่อไว้เพคะ หากท่านหญิงอนินท์เสด็จมาเมื่อใด หญิงจะได้มีมะม่วงถวาย ท่านหญิงอนินท์โปรดนักแต่ดูท่าเหมือนจะโปรดเครื่องว่างอยู่ข้างห้องเก็บฟืนเสียมากกว่ากระมังทรงดื้อซนเหลือเกินเพคะหากท่านหญิงอนินท์ไม่อยู่หญิงปิ่นคงจะเหงามากเลยสินะไม่อยู่ได้ยินว่าท่านหญิงอนินท์จะเสด็จไปศึกษาต่อที่ยุโรปเหมือนพี่ชายใหญ่ท่านชายรองนั้นเสด็จไปลอนดอนเมื่ออายุ18 พรรษายามนี้ท่านหญิงอนินท์อายุเพียง15 พรรษาคงอีกหลายปีใช่หรือไม่เพคะใครว่าเล่าหญิงปิ่นทรงวางแผนจะเดินทางในอีก2 เดือนข้างหน้านี้แล้วนะอีก2 เดือนเด้อเพคะใช่หญิงปิ่นร้องไห้สะอึกสะอื้นน่าสงสารเหลือเกินไปคะท่านหญิงสงสัยเราคงต้องไปปลอบใจคุณปิ่นเสียแล้วคุณปิ่นยิ้มแล้วโชคดีเสียจริงที่อย่างน้อยปีนี้หญิงยังได้ลอยกระทงกับท่านหญิงอนินท์ก่อนที่ท่านหญิงจะเดินทางแม่ไม่อยากจากอนินท์เลยจดหมายจากท่านหญิงอนินท์เจ้าค่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะเจ้าค่ะโอเคครับผม EP 1เนาะพี่แฮมชอบนะเอาจริงๆนะรู้สึกว่าในแง่หลายๆแง่เลยพูดแบบในแง่ของคือมันมีหลายๆแง่ที่อยากจะพูดถึงนะครับผมเดี๋ยวขอพูดถึงเนื้อเรื่องก่อนละกันเอาเป็นว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆมันมีประเด็นบางอย่างที่อยากจะพูดว่ามันคือความรู้สึกดีๆมันเกิดขึ้นกับ2 ตัวละครเนาะระหว่างตัวท่านหญิงปิ่นนะครับผมกับคุณหม่อมเจ้าขอเรียกว่าอานินและขอไม่เรียกราชาศัพท์แล้วกันนะเดี๋ยวงงนะขอเรียกว่าอานินนะครับผมหญิงนินแล้วก็ท่านหญิงอานินแล้วก็ท่านหญิงปิ่นแล้วกันนะเรียกแบบนี้น่าจะง่ายกว่าโอเคคือความรักที่มันเกิดขึ้นระหว่าง2 คนนะในช่วง EP 1เนี่ยมันจะเป็นความรักที่เห็นอยู่ว่าเป็นความรู้สึกของคนที่เหมือนอยู่เล่นมากันด้วยกันตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนกันเป็นแบบความสนิทกันแต่รู้สึกว่ามันก็พอจะมีบางอย่างที่บทมันใส่ลงไปให้ความรู้สึกของตัวละครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มจะมีบางอย่างแล้วที่มันแปลกไปจากความเป็นเพื่อนกันอาจจะเป็นฉากที่เราไปเต้นรำด้วยกันกลางฟลอร์ผู้ใหญ่จะไม่สนใจขนาดนั้นเพราะเห็นว่าเป็นแบบเด็กน้อย2 คนนะเนาะด้วยความเป็นยุคนั้นเนี่ยความรักของหญิงหรือชายมันอาจจะไม่ใช่เป็นที่แบบว่าพูดถึงกันเยอะแยะไปไหนหรือว่าการที่ทำแบบนี้แล้วมันอาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเป็นแบบองค์หญิงทำด้วยไม่ได้ดูแปลกตาขนาดนั้นแต่จริงๆสำหรับพี่แฮมรู้สึกว่าในยุคนั้นถ้ามีผู้หญิงมายืนเต้นรำกลางฟอร์มมันก็จะดูแปลกตาในสายตาผู้ใหญ่บางคนนะแต่อาจจะเป็นเพราะความที่พระองค์ชายเสด็จท่านเนี่ยอาจจะเปิดกว้างด้วยความที่ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกมาก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้มากก็อาจจะไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นแบบโอ้โหแบบเป็นที่สิ่งที่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันเริ่มเห็นบางอย่างที่มันมีความรู้สึกที่มันเริ่มแบบมีเปลี่ยนไปมากกว่าความเป็นเพื่อนกันปกติแล้วมากกว่าการเป็นพี่น้องเล่นกันมาปกติแล้วมันมีแบบที่มันค่อยเปลี่ยนไปทีละนิดอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่พี่แฮมอยากจะรู้เหมือนกันว่าไม่ได้อ่านนิยายเลยไม่อยากจะรู้ว่าตัวเนื้อเรื่องมันจะพาเราไปถึงจุดไหนที่เป็น turning point ของตัวละครที่รู้สึกว่าความรู้สึกแบบนี้แหละที่เรียกว่ามันมากกว่าความเป็นเพื่อนเล่นแล้ว
ด้วยความที่คอนดิชันในตัวบทของ2คนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความที่แบบถ้ามันเป็นเรื่องของคน2คนเหมือนยุคสมัยนี้เนาะผู้หญิง2คนแล้วคงจะพอบอกได้แหละว่าจากการเป็นเพื่อนสนิทกันมาทำให้รู้สึกว่าผูกพันกันมากเลยความรู้สึกดีๆต่อกันจนรู้สึกว่ามันน่าจะเกินเลยกว่าคำนั้นแล้วมันมีความเสน่หาบางอย่างเข้ามามีแพชชั่นบางอย่างเข้ามามันมีตัณหาบางอย่างเข้ามาที่มันมากกว่าการแค่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นใจอยู่ด้วยแล้วเป็นแบบเป็นเพื่อนที่สบายใจแต่มันอยากจะทำอะไรมากกว่านั้นมันอยากจะมีความเป็นเจ้าของมีความหึงหวงมันถึงจะข้ามสเต็ปของการที่จะเป็นแฟนกันสมัยนี้มันคงอธิบายง่ายแต่พอเป็นสมัยนั้นน่ะมันมี boundary หรือมันมีเส้นขอบขั้นเยอะเหลือเกินเช่นเรื่องของฐานะชนชั้นเรื่องของความเป็นหม่อมเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีเรื่องของการที่อยู่ในครอบครัวตระกูลที่เป็นตระกูลเจ้าอยู่เรื่องของการที่สังคมจะมองว่าการที่ผู้หญิงรักผู้หญิงเป็นแบบไหนรู้สึกว่ามันมีอะไรเยอะไปหมดเลยที่เป็นเงื่อนไขในยุคสมัยนั้นอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละจะเป็นกรอบในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่ามันจะเดินไปยังไงเราอยากรู้ว่าตัวละครมันจะคิดในมุมแบบไหนมิติความคิดของตัวละครมันจะมองว่าฉันจะรักเธอได้หรือยังในมุมของตัวอันนินน่ะรู้สึกว่าเขามีความเป็นหัวสมัยใหม่ส่วนหนึ่งเขารู้สึกว่าการที่คนรักกันมันคงจะไม่ผิดหรอกถ้าเขาเรียนรู้ปรัชญาหรือความรู้ต่างประเทศมาพอสมควรเนาะเขาคงรู้สึกว่าการที่มันเหมือนกับว่าทุกคนมันเท่าเทียมกันมันอาจจะเกิดความรักได้ทุกคนนี่เรียกว่าความรักเหมือนกันยิ่งความที่เขาเป็นชนต้องบอกด้วยความอันนินเนี่ยเป็นคนที่เจ้าบทเจ้ากรอนเป็นคนเจ้าคำพูดมีคารมคมคายนะฮะมีความคิดที่แบบไหวพริบดีแล้วเขาจะรู้จักการเล่นคำรู้จักพลิกแพลงความคิดต่างๆเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่ตัวละครอย่างอันนินเนี่ยจะคิดได้ว่าฉันต้องการอะไรความรักแบบนี้มันก็เป็นไปได้นะมันมีความคิดที่ค่อนข้างจะขวางโลกหรือคานโลกในยุคสมัยนั้นอยู่เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าตัวเขาจะคิดอะไรแบบนี้ได้แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนฉลาดอ่ะเขาก็อาจจะรู้เหมือนกันว่ากรอบของสังคมหรือคอนดิชันต่างๆมันไม่ได้เอื้อต่อเขาแบบนั้นอะไรเงี้ยเราอยากจะรู้ว่าจริงๆว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่ตัวละครจะเข้าใจแล้วว่านี่คือความรักและจุดไหนจะเป็นจุดที่ตัวละครรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ฉันต้องเรียกร้องบางอย่างให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของตัวเองเราว่ามันสำคัญมากๆเลยเพราะว่าด้วยความเป็นแบ็กกราวด์ของซีรีส์แบบเนี้ยด้วยความยุคสมัยนั้นน่ะมันยากมากในคอนดิชันหรือเงื่อนไขว่า2คนจะรักกันได้ยังไงยังมีถึงเรื่องคู่มั่นคู่หมายต่างๆหรือคู่ครองที่ต้องเกิดขึ้นอีกในอนาคตอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่จะยอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเสด็จหรือพระองค์ท่านหญิงเนี่ยจะยอมไหมที่จะให้ลูกมาคบกันแบบนี้มันอาจจะเป็นคบกันไม่ได้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนิยายเขียนว่ายังไงแต่อาจจะเป็นการที่เป็นคบกันในมุมของการเป็นเพื่อนกันและเป็นโสดไปตลอดอยู่ด้วยกันหรือเปล่าอาจจะมีคนเข้าใจว่าความสัมพันธ์แบบนี้คือความสัมพันธ์ที่นั่นแหละเรียกว่าเป็นหญิงหรือแฟนกันหรือคนที่รักกันแต่ทุกคนก็ไม่ได้เมนชั่นถึงมันอีกต่อไปปล่อยให้ทั้ง2คนอยู่ด้วยกันไปแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าตรงนี้เป็นอะไรที่โหเรื่องน่าจะใส่ได้เยอะในความละเอียดอ่อนตรงนี้เนาะแล้วมันก็จะมีความดราม่าตามมาด้วยเพราะว่าการที่2ตัวละครมันเป็นแบบนี้เป็นด้วยในยุคสมัยนั้นน่ะมันค่อนข้างจะยากมากๆเพราะความดราม่ามันต้องเกิดแน่นอนดราม่าเรื่องแรกที่เกิดแน่นอนคือการที่แยกกันผมไม่เคยแยกกันเลยเนี่ยคนนึงต้องไปเรียนเมืองนอกแล้วคนนึงต้องอยู่เมืองไทยก็แยกกันแล้วยังรวมถึงแบบการกลับมาอีกแล้วรู้สึกว่าการที่ตัวของอันนี้ไปเรียนเมืองนอกจะกลับมาด้วยอะไรที่เป็นมูดของความที่อาจจะเห็นมุมมองของความรักเปลี่ยนไปหรือความรู้สึกยิ่งห่างกันยิ่งรู้สึกว่าเราขาดเขาไม่ได้ยิ่งทำให้รู้สึกว่าหรือสิ่งนี้มันเรียกว่าความรักพอเรายิ่งไปเรียนแบบเลิฟโพเอมหรือบริบทของความรักในเมืองนอกหรือต่างประเทศอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เห็นมุมมองความรักที่มันลึกซึ้งขึ้นหรือมันแตกต่างออกไปหรือเรียนวรรณกรรมที่มันเกี่ยวกับความรักมากขึ้นโตเป็นสาวแล้วเนาะเราก็ได้เจอวรรณกรรมที่มันเกี่ยวกับความรักเข้าใจความรักมากขึ้นคำว่ารักจากคำว่าเพื่อนเล่นความรู้สึกดีๆมันอาจจะเปลี่ยนจากความพอเราได้ศึกษามากขึ้นเราจะเข้าใจความว่ารักในมุมที่ต่างไปมันทำให้รู้สึกว่าหรือว่านี่คือความรักเราว่าอันนินเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นลีดในการที่จะนำความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปนะฮะว่าตกลงทั้งคู่จะมาในรูปแบบไหนแล้วเพราะตัวของปิ่นเองอ่ะเขาค่อนข้างจะเป็นเด็กที่เป็นเด็กหัวโบราณนิดนึงคอนเซอร์เวทีฟนิดนึงเชื่อฟังคุณอาปัตย์อะไรเงี้ยเขาคงจะแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือทำตามยุคสมัยหรือว่าเป็นคนที่หัวขวางโลกแบบนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างเชื่อใจอันนินแล้วก็ค่อนข้างจะตามใจอันนินเพราะฉะนั้นอันนินน่าจะเป็นคนลีดในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากกว่าดังนั้นเราว่าตรงนี้คือสิ่งที่น่าติดตามมากๆในตัวของบทว่าบทจะพาเราไปทางไหนนะฮะเพราะบทเขาปูมาอย่างดีแล้วก็ปูถึงแบบว่าคาแรคเตอร์ออกมาได้ครบหมดเลยนะฮะทั้งสายตระกูลพี่น้องรวมถึงความสัมพันธ์ของแบบทั้งคู่ว่ารักกันมาขนาดไหนหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบว่าแบบ
เหมือนกับอยู่ด้วยกันมาช่วยเหลือกันมาเป็นเพื่อนเล่นกันมาแบบไหนแต่เขาก็ใส่บางอย่างลงมาเหมือนกันใน EP 1นะฮะอย่างเช่นคุณหญิงท่านหญิงอันปัดเนี่ยเขาจะเก็บแบบทุกอย่างของคุณหญิงท่านหญิงอันนี้ไว้หมดเลยมันแสดงถึงความที่ว่าการที่เขาเก็บทุกอย่างไว้หมดเลยมันคือความที่เขารู้สึกพิเศษกับท่านหญิงอนินเพราะอย่าลืมว่าท่านหญิงอนินคือเหมือนกับดวงแก้วเหมือนเป็นคนที่เป็นเพื่อนเขาในช่วงเวลาที่เขาเปล่าเปลี่ยวเหงาที่สุดเขาไม่เหลือใครแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มีเพื่อนเล่นคนนี้คืออันนี้เพราะอันนี้คือเหมือนกับดวงไฟสว่างๆนึงที่คอยฉุดที่ทำให้เขามองที่อันนินตลอดเวลาอะไรเงี้ยเหมือนเป็นดวงไฟที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีความรู้สึกเบิกบานอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาในสายตาของเขาอันนี้คนที่สำคัญมากๆแต่คำว่าสำคัญมากๆอ่ะเวลาเรานึกถึงคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญของเรามากๆเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวหรือเป็นแฟนกันถูกปะงั้นเราเนี่ยถึงบอกว่ามันมีจุดสำคัญมากๆเลยที่อยากจะรู้ว่าใครคิดก่อนหรือความสัมพันธ์มันถูกพัฒนาไปเป็นความว่ารักหรือเชิงชู้สาวในช่วงเวลาใดแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆว่าบทจะพาเราไปยังไงนะฮะเพราะว่าตรงนี้คือสิ่งที่น่าติดตามจริงๆมันคงไม่ต่างกับเรื่องของชายในอดีตหรอกแต่เราเห็นว่าทุกๆเรื่องที่เป็นชายในอดีตในยุคแบบนี้มันก็จะต้องโดนฝ่าฟันอุปสรรคแน่นอนเพราะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยที่ผู้ใหญ่จะยอมรับได้อะไรเงี้ยรวมถึงตัวเขาเองด้วยซ้ำมันคงต้องถามกับตัวเองเยอะพอสมควรเหมือนกันว่ารับสิ่งนั้นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันก็ต้องกลับแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมในความสัมพันธ์หรือความรู้สึกความรักมันไปได้อยู่แล้วครับทุกคนสามารถจะเกิดมามีความรักแล้วเรารู้สึกว่าเราจะผูกพันหรือมีความสัมพันธ์พิเศษหรือรู้สึกพิเศษกับเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามหรืออะไรก็ตามมันเป็นความรู้สึกที่เรารับรู้อยู่แล้วในใจเรื่องนี้เป็นไปได้แต่แค่พอมีกรอบของบริบทสังคมเข้ามาเนี่ยเรื่องอยากจะรู้ว่าซีรีส์จะพาเราไปทางไหนโอเคอันนี้ก็คือมันเป็นเนื้อเรื่องที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้นะฮะผมที่รู้สึกว่าเขาถ่ายทอดออกมาได้น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจมากๆว่าตัวละครจะไปทิศทางใดโอเคทีนี้เรื่องอื่นๆบ้างนะครับผมเรื่องอะไรอีกก็คือเรื่องของแบบองค์ประกอบแวดล้อมรู้สึกว่าเขาทำเซตฉากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยออกมาได้แบบสมกับกันซอฟต์พาวเวอร์มากๆคือด้วยความที่มันมีความเป็นกระทรวงนะมาเกี่ยวข้องด้วยเนาะมันก็ถูกผลักดันให้เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งอยู่แล้วด้วยความเป็นเรื่องนี้เนาะมันมีความแบบถ่ายทอดวัฒนธรรมแบบไทยดั้งเดิมอะไรเงี้ยนอกจากคนไทยกันเองได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าเราได้รู้จักแบบว่าเมนูขนมหวานในสมัยก่อนได้รู้เกี่ยวกับเรื่องสมัยเรื่องในรั้วในวังหรือขนมในวังเกี่ยวกับอาหารรู้สึกว่าอาหารเป็นเรื่องที่ถ่ายทอดง่ายที่สุดในการที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมในยุคก่อนนะเพราะว่าจริงๆในยุคสมัยนั้นเนี่ยอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปหมดแล้วมันอาจจะเป็นแค่ภาพหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าหวนคิดถึงแต่อาหารเนี่ยคือสิ่งที่เหมือนกับเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมาทำได้ดีมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถที่ยังทำได้อยู่และลองกลับมาอย่างสมมติเราอยากรู้สึกว่าอยากจะลองกินขนมนั้นจังเลยนะที่เป็นแบบแตงโมกับมะม่วงในน้ำหวานอะไรเงี้ยเขารู้สึกคือมันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ากระตุ้นความอยากของเราได้รู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำมันได้โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องหาหรือไปหรือแบบไปตามหามันเยอะเพราะของบางอย่างสมมติว่าในของที่เป็นของแอนทีหรือของโบราณเนี่ยในยุคสมัยนี้มันอาจจะหาไม่เจอแล้วแต่ของกินมันง่ายมากแค่เอาแตงโมมาแค่เอามะม่วงมาเอาน้ำเชื่อมมาแกะสลักไม่ต้องอาจจะไม่ต้องแกะสลักก็ได้แต่เอามาขูดออกมาผสมรวมกันเนี่ยมันก็อาจจะอร่อยแล้วก็ได้ก็เป็นขนมโบราณในสมัยนั้นอะไรเงี้ยมันรู้สึกคนอยากจะทำตามและเรียนแบบได้แล้วว่าตรงนี้คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างดีมากๆเลยรวมถึงแบบว่าหลายๆฉากหลายๆมุมมองขนมเก่าๆขนมโบราณอย่างเงี้ยแล้วเลือกถ่ายทอดออกมาได้ดีมากการแต่งกายการพูดการจาชอบแม้กระทั่งตอนที่ใส่ซับเลยความรู้สึกคืออย่างว่าใช้ His Serene Highness นะครับก็คือเหมือนกับแบบใช้คำว่าแบบหม่อมเจ้าอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นคำที่แบบไม่ค่อยได้เห็นนะปกติเราจะเห็นแบบยุคสมัยนี้เราเห็นคนที่ชื่อหม่อมเจ้าน้อยคนมากแล้วครับมันจะเป็นพวกหม่อมราชวงศ์หม่อมหลวงยังพอเห็นอยู่เนาะมันก็จะเป็น MR อะไรอย่างนี้ไปซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคำที่แบบเลือกคำภาษาอังกฤษมาได้เหมาะมากเลย His Serene Highness ซึ่งแบบว่ามันเป็น HIS พอดีซึ่ง HSS พอดี HSH พอดีนะครับผมซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นคำที่เขาใช้กันจริงๆแล้วก็ถูกต้องด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นคำที่แบบว่าถูกเรียบเรียงมา Serene แปลว่าสงบนิ่งอย่างสงบนะฮะมันก็เลยเหมือนกับเป็นแบบมันก็เปรียบเทียบของชนชั้นสูงที่อย่างสงบและเพียบพร้อมและเรียบร้อยก็ถูกเอาคำนี้มาใช้เป็นแบบหม่อมเจ้าอะไรเงี้ยก็ถือว่าเขียนออกมาได้รู้สึกว่าทำให้ใช้ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องไม่พอรู้สึกว่าคนที่แปลซับหรือคนที่อ่านซับก็รู้สึกว่าเขาต่างชาติได้รู้สึกว่าไม่มีแบบตำแหน่งแบบนี้ด้วยนะในสมัยก่อนแบบนี้รู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่เขาไม่ทิ้งแม้กระทั่งการใส่ซับไตเติลรู้สึกว่าตรงนี้คือรายละเอียดที่เขาเก็บได้ดีมากๆชอบมากๆรวมถึงการแสดงของเด็กๆน้องๆด้วยรู้สึกว่าเขาก็เก็บคำพูดคำจาการใช้ถ้อยคำบางอย่างซึ่ง
ในซับมันไม่ได้แปลได้ละเอียดขนาดนั้นหรอกครับแต่คนที่ดูเนี่ยคนไทยที่เข้าใจรู้สึกว่าโหน้องๆแบบตั้งใจมากแล้วก็ใช้ศัพท์ได้แบบดีมากๆมันอาจจะมีนิดนึงตรงที่ว่าด้วยความที่ตระกูลเนี่ยสเวตระกูลเนี่ยคือหม่อมอนินเนี่ยเขาจะมีความบ้านที่เขาลูกครึ่งหมดเลยเนาะเขาจะเข้าใจว่าหม่อมอลิสาเนี่ยตัวไม่ใช่หม่อมอลิสาสิพระองค์ตัวของใช่หม่อมเจ้าอลิสาเนี่ยเขาอาจจะมีความเป็นลูกครึ่งหรือลูกเซี่ยวฝรั่งมานิดนึงแล้วก็ติดมาแล้วไม่แน่ใจว่าตัวบทเขียนยังไงในนิยายบรรยายประวัติไปยังไงแต่รู้สึกว่ามันมีตรงนึงที่เราติดนิดนึงคือด้วยความที่เบกกี้เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบพูดภาษาไทยด้วยความที่เขาเป็นลูกครึ่งเนาะแล้วเขาอาจจะพูดไทยได้แบบไม่ได้ชัดแต่เราเห็นความพยายามมากๆของน้องเบกกี้เนาะเพราะว่าเรื่องเนี้ยน้องใช้ภาษาได้แบบเอาจริงๆมันจะมีความแบบไม่ได้ชัดหรอกแต่ภาษาไทยที่น้องใช้คือน้องตั้งใจมากรู้เลยว่าตั้งใจมากคือเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นๆหรือเหตุการณ์อื่นๆหรือแบบสิ่งที่เราเห็นในไลฟ์สไตล์น้องตอนเนี้ยการที่น้องต้องพูดไทยแบบเนี้ยแล้วว่าโหน้องพยายามมากๆแล้วก็เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันก็ 90% นะรู้สึกว่าดีอะรู้สึกว่าน้องแบบตั้งใจมากส่วนแบบน้องฟรีไม่ต้องพูดถึงเลยเขาใช้คำได้สวยมากๆด้วยคำที่เขาเข้าปากอยู่แล้วเนาะแต่คำพูดมันก็เข้าปากยากแหละการจะพูดให้มันเข้าปากก็ยากคือ2คนก็ตั้งใจเต็มที่เหมือนกันแล้วก็เก่งมากๆแต่ต้องยอมรับเลยว่าเบกกี้นี่คือพยายามสุดๆคือแทบจะไม่เหลือความเป็นเหมือนกับติดไอกินไอฝรั่งเลยมันน้อยคำมากๆแต่ถ้าแบบพอพูดติดกันเร็วๆอาจจะได้กลิ่นไอนั้นออกมาแต่โดยรวมแล้วถือว่าทำมาดีมากๆนะเพราะรู้สึกว่าด้วยความที่บทของท่านหญิงอนินเนี่ยด้วยความที่เป็นแบบถึงเป็นลูกครึ่งก็จริงหรือมีความเป็นเซี่ยวก็จริงแต่ด้วยความเป็นท่านหญิงไทยแท้เรียนภาษาไทยมาอยู่ในบนเมืองไทยยังไม่ได้ไปต่ออาจจะเรียนภาษาอังกฤษมาบ้างแต่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษภาษาหลักอะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ควรติดสำเนียงของภาษาอังกฤษในคำพูดเลยมันควรเป็นคำพูดที่ควรแบบไทยมากๆด้วยความที่ถูกร่ำเรียนมาด้วยการศึกษาไทยแล้วยิ่งเป็นพ่อเป็นเสด็จอย่างนี้เนาะคำพูดไทยมันต้องแบบเป๊ะเรารู้สึกว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบมันยากมาตั้งแต่ตัวบทแล้วว่าน้องต้องพูดให้ได้แบบนั้นแต่ถือว่าทำแบบเบกกี้ทำออกมาได้ดีมากนะสำหรับพี่รู้สึกว่าพอฟังแล้วรู้สึกว่ามันแบบสัก 10% แหละที่มันจะมีแปลงออกมาแต่ที่เหลือรู้สึกว่าโหทำออกมาได้ดีอะรู้สึกว่าน้องพยายามมากๆจริงตัวนี้ก็ต้องชมในเรื่องของน้องตัวน้องเหมือนกันนะจริงๆก็ต้องชมทั้งคู่แหละเพราะว่าการใช้คำหรือราชาศัพท์ต่างๆไม่ได้ง่ายเลยนะครับผมแต่คำแต่ละพูดที่พูดออกมามันต้องแบบขำกันไปกี่รอบพูดกันไปกี่ทีก็จะพูดออกมาได้เนี่ยมันต้องแบบฝึกแล้วฝึกอีกถึงจะพูดได้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะโอเคทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่ต้องบอกก็คือว่าตัวของตัวบทเนี่ยเรารู้สึกว่านักแสดงแต่ละท่านที่เลือกมารวมถึงบทต่างๆที่เอามาคือเข้าใจเลยว่า Idol Factory แบบเต็มที่มากๆคือทั้งงานฉากงานภาพตัวนักแสดงรู้สึกว่าเลือกมาแต่ละคนคือแบบA-list อะรู้สึกว่าแต่ละคนคือเอามาใช้ในเรื่องคือแบบคุ้มค่ามากรู้สึกว่าได้เห็นแต่ละคนรู้สึกว่าแบบนี่นักแสดงแบบเบอร์ต้นๆทั้งนั้นเลยรู้สึกแบบประทับใจนะรู้สึกว่าเป็นงานเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากของค่ายแต่ก็รู้สึกว่าค่ายทำมาได้ดีมากๆและเต็มที่มากๆรวมถึงการเก็บซีนต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบความใส่รายละเอียดของตัวละครอย่างอนินใน EP 1คือเป็นการปูแบ็กกราวด์ตัวละครได้เห็นถึงความสัมพันธ์ทั้งคู่ไม่พอแต่ได้เห็นถึงความฉลาดของอนินด้วยผ่านการถ่ายทอดแบบการแบบเจรจาพาทีกับแบบท่านหญิงปัดอะไรเงี้ยหรือการแบบพยายามจะชวนคนไปเที่ยวหรือพยายามจะลุกเล่นต่างๆคารมคมคายหรือความแบบใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วอนินเนี่ยเก่งเหมือนที่ท่านหลวงพูดจริงๆว่าโอ้โหเรียนเก่งมากเป็นคนฉลาดหลักแหลมมากๆใครก็เถียงสู้ไม่ได้ใครก็แบบว่าเวลาจะเจรจาทีก็ต้องแบบโอ้โหต้องงัดไม้เด็ดออกมาคุยอะไรเงี้ยเพราะว่าแค่เขาเถียงแค่เรื่องของการที่พาหญิงปัดไปเที่ยวตอนกลางคืนเนี่ยท่านหญิงไม่ใช่พาท่านหญิงปิ่นไปเที่ยวตอนกลางคืนเนี่ยแล้วว่าหญิงปัดก็แบบเด็กคนนี้ไม่เบานะจ๊ะที่สุดใช้เหตุผลในการที่บอกว่าแค่อยากจะไปเรียนรู้โลกภายนอกเท่านั้นเอง1 2 3 4คือแบบฉลาดอ่ะคือแสดงถึงความฉลาดด้วยตัวบทไม่พอรวมถึงว่าตัวน้องเองอ่ะเบกกี้ก็เล่นออกมาได้รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบแก่นแก้วก็จริงแต่เขาเป็นคนยิ่งเด็กสนยิ่งเด็กฉลาดเนาะแต่แก่นแก้วแบบมีมุมของแบบสายตาหรือมีวิธีการพูดกันใจรู้สึกว่าเบกกี้เขาถ่ายทอดรู้สึกว่าให้เห็นว่าคาแรคเตอร์ของท่านหญิงนินฉลาดจริงๆถือว่าเป็นการถ่ายทอดทางการแสดงที่รู้สึกว่าน้องทำได้ดีนะรวมถึงความแบบการแสดงการเกรงความกลัวความหวาดหวั่นความตกใจหรือแพนิคของหญิงปิ่นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตัวของฟรีนเองก็ทำได้ดีเพราะว่าเขาเสียพ่อเสียแม่ตั้งแต่เด็กๆเนาะแล้วก็อยู่กับป้าเขาจะมีความกลัวอยู่แล้วว่าเขาไม่อยากจะอยู่คนเดียวการที่แบบสั่นเทามือสั่นหรือว่าความกลัวเวลาถูกใครดุด่าไม่กล้าออกจากกฎระเบียบรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มาทำให้ตัวเขาแบบ
ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยคือคาแรคเตอร์ของความเป็นหญิงปิ่นที่เขาเกิดมาด้วยความแบบเขามีความกลัวหลายๆอย่างแล้วเขาก็ไม่ค่อยกล้าที่จะออกกรอบเท่าไหร่ซึ่งฟรินถ่ายทอดออกมาได้ดีเลยนะฮะรู้สึกว่าการเกรงสายตาคำพูดต่างๆรู้สึกว่าโอ้น้องเจ๋งจังก็โดยรวมรู้สึกว่าประมาณนี้นะสำหรับ EP 1นะครับผมก็จริงๆแล้วเป็นมีเรื่องให้น่าชมเยอะแล้วทั้งงานภาพงานซาวประกอบต่างๆอะไรเงี้ยองค์ประกอบแวดล้อมรวมถึงแบบคาแรคเตอร์ตัวละครก็ถูกปูมาได้อย่างดีก็ที่เหลือก็คือเหลือเนี่ยนะคะว่าอยากจะรู้ว่าเส้นเรื่องจะพาเราไปทางไหนแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆที่จะเห็นในเรื่องจะมีอะไรอีกนะครับผมที่จะตามมาให้เราได้ดูกันรวมถึงความสัมพันธ์ของตัวละครว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดเมื่อตัวละครต้องไปเรียนเมืองนอกแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ครับผมถือว่าครบถ้วนมากสีภาพอีกอย่างหนึ่งที่จะชมคือสีภาพมันดูสดใสแต่มันก็ดูมีความเป็นแบบพีเรียดไปในตัวแล้วก็ดูอบอุ่นนะเรารู้สึกว่าเราชอบสีภาพเหมือนกันงานเกรดสีก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยเสื้อผ้าหน้าผมแบบดีอะรู้สึกว่ามันมีความละเมียดละไมดีแล้วดูแล้วว่าเพลินอะเป็นขนาดอันคัดชั่วโมงกว่าไม่มีความรู้สึกเบื่อเลยอะพี่แฮมดูตอนตี 2นะมันต้องง่วงแล้วแหละแต่รู้สึกว่ามันไม่ง่วงอะรู้สึกว่าดีมากๆรู้สึกว่าขนาดดูรอบ2แล้วอะมันรู้สึกว่าดึงเราอยู่มากๆโอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับผมกับ EP 1จริงๆพี่แฮมรู้สึกว่าน่าจะมีอีกหลายรายละเอียดที่ยังไม่ได้พูดนะแต่คิดว่าเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยไปพูดตาม EP อื่นที่เห็นชัดกว่านี้ก่อนแล้วค่อยหยิบขึ้นมาพูดดีกว่าแล้วว่า EP 1ที่ชัดๆเนี่ยประมาณนี้เลยคือความเป็นไปของเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปรวมถึงการแสดงของน้องๆภาพองค์รวมต่างๆองค์ประกอบต่างๆงานภาพอย่างเงี้ยงานบทอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทำออกมาได้เจ๋งมากๆแล้วก็ดีมากๆโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันนะครับผมพี่แฮมอาจจะแบบไม่เคยเข้าใจว่าแฟนๆฟรินเบคอาจจะไม่เคยดูช่องพี่แฮมเพราะว่าตอนเรื่องแกปพี่แฮมไม่ได้รีแอคตอนนั้นถูกงานแน่นมากชนหลายเรื่องมากนะครับผมก็เลยไม่ได้รีแอคเรื่องแกปแต่ส่วนใหญ่ก็จะรีแอคงานของค่ายไอดอลหลายเรื่องแล้วนะครับผมแต่ก็ได้เจอฟรินเบคไม่ได้เจอหลากหลายเรื่องอื่นๆแต่ไม่ได้เจอจากเรื่องแกปโอเคก็ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกก็ฝากติดตามช่องไว้แล้วกันนะครับผมก็ช่อง ATS Channel ก็จะเป็นช่องแนววิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ตัวละครวิเคราะห์การแสดงวิเคราะห์งานตัวของซีรีส์นะครับผมก็ถ้าใครชอบแนวนี้ใครชอบฟังรีแคปก็อาจจะชอบกันหรือใครที่เป็นแฟนช่องพี่แฮมอยู่แล้วอาจจะติดตามเรื่องอื่นอยู่แล้วก็น่าจะรู้สไตล์ดีว่าช่องพี่แฮมเป็นแบบไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันส่วนใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากกดด้วยนะครับผมที่สำคัญที่สุดกด subscribe ให้ด้วยกับช่อง ATS Channel นะครับผมแล้วติดตามกันต่อใน EP หน้ากับ Royal ปิ่นนะครับผมหรือปิ่นพักดูพอจะอ่านเป็นภาษาไทยก็โรโยปิ่นโรโยพินหรือปิ่นพักนะครับผมกับ EP ที่ 2วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากติดตามช่อง ATF ด้วยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าพี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย